เป็นอะไรแฟนฉันกลับมาแล้วไว้เจอกันนะไม่รู้จักกันแล้วเหรอ ใช่ไม่รู้จักแล้วนายเป็นใคร นายมาได้ยังไง เธอบอกในโทรศัพท์ว่าจะเข้าฟังวิชานี้ขึ้นรถสิฉันไม่ค่อยคุ้นกับที่นี่เธออยากไปไหนไปไหนก็ได้ครั้งนี้จะอยู่นานแค่ไหนลาหยุดมาเหรอจะกลับเมื่อไหร่ตอนเย็นเพิ่งมาถึงเองนะขอลาหยุดนานไม่ได้ได้เห็นหน้าเธอก็พอแล้วโรงแรมเก๋อหลินหาวไทที่นี่ไหมหลบลมได้แล้วก็คุยกันได้ด้วยเดี๋ยวฉันมานะแถวนี้ไม่มีอะไรกินเลยท่านนายบอกก่อนฉันจะได้ซื้อมาไว้ฉันเคยให้เธอลำบากด้วยเหรอถึงทำกับข้าวไม่เป็นแต่แค่ซื้อก็ได้หรอกนะฉันรู้เธอชอบกินข้าวโพดเสียบไม้หรือซื้อมา2 อันนายจำได้ด้วยเหรอฉันไม่กล้าลืมหรอกนึกว่าลืมหมดแล้วซะอีกฉันเป็นแฟนเธอนะจะลืมได้ยังไงท่านนายยังไม่กลับมาก็จะลืมแล้วก็กลับมาแล้วไงรีบกินเถอะนายก็กินด้วยสิไม่ทั้งเฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์ฉันกินมาบนรถไฟแล้วนายเพิ่งลงรถไฟมาเหรอฉันจะไม่ทะเลาะกับนายแล้วพูดอีกทีนะฉันจะอัดไว้จะได้เปิดให้เธอฟังพูดดีคิดถึงมากนะฉันต้องไปแล้วเพิ่งกินได้นิดเดียวเองจะไปแล้วเหรอไว้ว่างจะแวะมาใหม่นะ